ยาวมาติดเอเลียสพอจังหวะ2เป็นสุภชัยเอาลงพื้นแต่พันดินมาให้รัตนากรได้ขวาออสโดขอแต่รัตนากรขอซัดเองครับโอ้โหโดนเสาเดียโก้มาซ้ำแล้วโอ้โหได้ครับ1-0โอ้ยนิติพงษ์ไม่ตื่นตัวก็เลยเสร็จเลยครับโอ้โหทั้งที่ก่อนหน้านี้นี่ดิโอโก้โอกาสน้อยนะครับแต่ว่าพอมาคราวนี้ครับโอ้โหได้ดาบ2แบบนี้ยิงประตูขึ้นนำให้บุรีรัมย์ครับบุกมานำการท่าเรือที่ฮาสเตเดียมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับเนี่ยมันจะน่ากลัวตรงที่จะย้อนรอยเดิมนะครับคือการท่าเรือรูปเกมไม่ได้เป็นรองครับโอ้โหแต่บุรีรัมย์เนี่ยพอโอกาสมาทำได้ใช่ครับคือการท่าเรือก็รัดกุมเท่าที่ทำได้แล้วนะครับแล้วก็มาเนี่ยจังหวะอย่างนี้ที่โอ้โหดูแล้วดูสปีดของดูโอโก้ครับนี่เหลือเกินจริงๆนะครับนิติพงษ์เสรานนท์เผลอแวบเดียวครับโอ้โหจังหวะหันหาดิโอโก้หันผิดทางโอ้โหไม่นึกว่าดิโอโก้จะสปีดแล้ววิ่งตัดเข้าในมาแล้วครับคือถ้าหาบอลเลยก็น่าจะทันนะครับแต่ไปหันก่อนใช่พอหันแค่เสี้ยวนาทีนะครับก็เสร็จโอกาสทองของดิโอโก้เลยครับโอ้โหคือแวบเดียวที่นิติพงษ์สมาธิหลุดไปครับไม่คิดว่าบอลจะชนเสาแล้วเด้งเข้ามาทางบริเวณของเขาครับแต่ดิโอโก้ในความตื่นตัวเนี่ยเร็วกว่าครับตาอยู่กับบอลตลอดนะครับโอ้โหทำไมเฉยโอกาสทองได้ครับดิโก้หรือซันโต้1-0ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำ